ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่อง Superman Channel ครับวันนี้ก็มาถ่ายวิดีโอนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ลองคอยติดตามชมกันในช่อง YouTube Superman Channel แล้วก็เพจทาง Facebook Superman by อดิศักดิ์ครับจะเป็นเพจเกี่ยวกับถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ